ครับสวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียเอ็มไพร์ซึ่งผมต้องบอกไปก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ยาวหน่อยแล้วมันจะเน้นสาระในส่วนของประวัติความเป็นมาว่าอาณาจักรกิฟฟอร์เนียเอ็มไพร์มันมีความเป็นมายังไงโอเคเพื่อไม่ให้เริ่มเป็นการเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นก็ขอเริ่มเลยนะครับจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียนหรือที่มีชื่อเล่นกันว่าวิหกป่วยแห่งทวีปแคลิฟอร์เนียแต่ครั้งหนึ่งนั้นก็เคยถือว่าเป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนทวีปแคลิฟอร์เนียเนื่องด้วยมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลแผ่กว้างตั้งแต่ดินแดนกิฟเฟียนโฮสต์มาจนถึงเขตทุนดาทางเหนือในดินแดนของคราวเบอรี่ไม่แต่อาณาจักรอะควาเรียนกับอาณาจักรวิงบาร์ดี้ซึ่งถือเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจมากที่สุดเท่าที่จะมีมาในยุคนั้นไม่แพ้กันก็ยังเคยต้องยอมสลบซิโรราบต่ออำนาจของจักรวรรดิมาแล้วเนื่องด้วยในอดีตนั้นจักรพรรดิองค์แรกโกเวอร์ที่1ผู้ถือครองไอดอลออฟเบอเรียลหรือหากเรียกเป็นไทยก็คือเทวรูปแห่งเบอเรียลสมบัติชาติโบราณที่มีพลังในการชักนำพาเหล่ากิฟฟอนทั้งปวงให้รวมเป็นหนึ่งเดียวพร้อมได้ทำการขยายอำนาจสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปแคลิฟอร์เนียให้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวด้วยภัยสงครามต่างๆมากมายแต่ถึงกระนั้นใน300 ปีให้หลังจากมหาสงครามการรวมอำนาจของโกเวอร์ที่1ไอดอลออฟเบอเรียลกับสาบสูญหายไปพร้อมกับเกียรติยศและอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิที่เสื่อมลงตามเช่นกันจึงทำให้ณตอนนี้จักรวรรดิภายใต้การปกครองโดยจักรพรรดิโกเวอร์ที่5ผู้ที่ความตายเริ่มคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆทั้งองค์รัชทายาทที่ยังทรงพระเยาว์เกินกว่าที่จะครองราชย์ได้นำพาให้สถานะของจักรวรรดิดิ่งลงสู่วิกฤตและหายนะที่นับถอยหลังเข้ามาทุกทีสุดท้ายแล้วความขัดแย้งภายในจะทำลายจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ลงไปในไม่ช้าสุดท้ายแล้วจักรวรรดิจะสามารถหวนคืนสู่อำนาจที่เคยเป็นได้หรือไม่เอาละครับต่อไปก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะครับว่าจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียนี่มีความเป็นมายังไงทำไมถึงสามารถขยายอำนาจได้มากมายกิฟฟอนสิ่งมีชีวิตครึ่งเหยี่ยวครึ่งสิงโตมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในอาณาจักรกิฟฟอนสโตนก่อนจะแพร่ขยายเผ่าพันธุ์ไปทั่วทั้งทวีปแคลิฟอร์เนียโดยธรรมชาตินั้นกิฟฟอนมีนิสัยที่โลภมากและเห็นแก่ตัวยึดเอาทรัพย์สินเป็นเป้าหมายหลักเหนือสิ่งอื่นใดมาก่อนแต่ครั้งบรรพกาลทำให้เหล่ากิฟฟอนแตกกระจายกันไปตามแต่ละเผ่าต่างจากโพนี่แห่งดินแดนอีควสเทียที่มีศูนย์รวมจิตใจอยู่ที่องค์หญิงเซเลเทียและลูน่าด้วยเหตุนี้เหล่ากิฟฟอนแต่ละเผ่าจึงมีการทำสงครามขัดแย้งกันไปมาไม่จบไม่สิ้นและดูเหมือนว่าจะไม่มีทางใดเลยที่เหล่ากิฟฟอนเหล่านี้จะสามารถรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นปึกแผ่นที่แข็งแกร่งได้สำหรับการพบกันครั้งแรกของเผ่าพันธุ์ของโพนี่และเผ่าพันธุ์ของกิฟฟอนนั้นจะพบกันครั้งแรกในช่วงสมัยที่บรรดาโพนี่อีควสเทียได้ทำการหลบหนีมาจากภัยหนาวของวินดิโกซึ่งในตอนนั้นก็มีโพนี่บางส่วนที่ได้ทำการหลบหนีเข้ามายังทวีปแคลิฟอร์เนียผ่านช่องแคบทางตอนเหนือและได้อพยพเลยมาจนมาอยู่อาศัยในแถบดินแดนทางตะวันออกของทวีปแคลิฟอร์เนียและนั่นเองก็ทำให้บรรดาเหล่าโพนี่และกิฟฟอนเกิดการสู้รบและปะทะกันมาโดยตลอดเวลาโดยเหล่าโพนี่นั้นก็ได้ทำการรวมกลุ่มร่วมกับเผ่าพันธุ์ในพื้นที่อย่างไดมอนด์ด็อกพร้อมจัดตั้งขึ้นมาเป็นสมาพันธ์ริเวอร์เพื่อปกป้องตนเองจากบรรดาเหล่ากิฟฟอนที่เข้ามาลุกลานต่อมาเมื่อกล่าวถึงการเริ่มต้นของจักรวรรดิกิฟฟอนนั้นต้องนับย้อนไปตั้งแต่ปี705 ALB หรือ705 After Lunar Banishmentภายหลังจากการเนรเทศลูน่าไปยังดวงจันทร์ในปีนี้พระราชาโกเบอร์ราชาแห่งกิฟฟอนสโตนได้ครอบครองไอดอลออฟเบอเรียลเทวรูปทองคำลึกลับที่มีอำนาจในการควบคุมและรวมกิฟฟอนทั้งปวงเข้าด้วยกันได้ด้วยอำนาจโบราณเมื่อรวมเข้ากับอัจฉริยภาพทางการทหารของโกเวอร์และการปรับเอากลยุทธ์จากอดีตอาณาจักรเก่าแก่ที่ทรงอำนาจอย่างอารันติโกช่วยให้การขยายอำนาจเข้าตีบรรดานครรัฐต่างๆในแถบใจกลางทวีปแคลิฟอร์เนียหรือดินแดนฮัสแลนด์ถูกตีแตกพ่ายยอมสยบอยู่ใต้อำนาจของโกเวอร์ทันทีรวมถึงยังสามารถพิชิตอาณาจักรอะควาเรียนและวิงบาร์ดี้ได้อย่างเด็ดขาดโกเวอร์ที่1จึงได้ทำการสถาปนาจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียขึ้นพร้อมตั้งตนเป็นไกเซอร์หรือจักรพรรดิองค์แรกของเหล่ากิฟฟอนในปี747 ALB โกเวอร์และเริ่มทำการขยายอำนาจไปทางตะวันออกโดยการเสี่ยงข้ามเขาคิปเปอร์เมลเทนเข้าโจมตีรัฐลุยชิและไพรเวเนียนอย่างฉับพลันพร้อมปราบเหล่ามินทอร์แห่งอาณาจักรแอสเตเรียนราบคาบจนเหล่ามินทอร์ต้องหลบหนีขึ้นไปอยู่บนเกาะ
ส่วนเหล่าคอแซกแห่งซัฟเฟสโฮนั้นกเวอร์ก็ได้ตัดสินใจจ้างพวกคอแซกเหล่านี้ให้ช่วยดูแลคุ้มภัยในดินแดนทางตะวันออกเป็นหูเป็นตาแทนจักรวรรดิในปี 783 AOB ได้มีการตั้งนิคมขึ้นที่โนวาแคลิฟอร์เนียบนทวีปอีควินโดยการสนับสนุนของจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียแต่การตั้งอาณานิคมในดินแดนเหล่านี้ก็ได้ทำการขับไล่เหล่าเพนกวินหรือแจ็คที่เป็นเจ้าถิ่นออกไปต่อมาในปี 785 AOB โกเวอร์ที่ 1 สิ้นพระชนม์ลงทำให้โกเวอร์ที่ 2 ผู้เป็นบุตรคนโตได้ขึ้นครองราชย์แต่เนื่องด้วยโกเวอร์ที่ 2 นั้นไม่เก่งด้านการเมืองเท่ากับผู้เป็นบิดาเนื่องด้วยตัวโกเวอร์ที่ 2 นั้นสนใจในสงครามเสียมากกว่าทำให้อาณาจักรอควาเรียที่เคยพ่ายแพ้ไปในครั้งก่อนนั้นได้ทำการก่อกบฏขึ้นมาแต่ผลก็คือโกเวอร์ที่ 2 ได้ส่งกองทัพไปปราบปรามและเผาเมืองอควาเรียซะจนราบคาบจนผู้ครองอควาเรียในตอนนั้นก็ต้องยินยอมสยบต่อโกเวอร์ที่ 2ซึ่งสิ่งที่โกเวอร์ที่ 2 ทำเพื่อเป็นการลงโทษก็คือกระทืบทำลายผู้ครองอควาเรียในสมัยนั้นจนตายเมื่อพอใจแล้วจึงถอนทัพกลับในขณะเดียวกันไอดอนออฟโบเลียนั้นก็ได้ถูกส่งมอบให้กับราชากูโตผู้เป็นพระอนุชาให้ช่วยถือครองดูแลรักษาไว้ที่อาณาจักรกริฟฟินสโตนต่อมาในปี 792 ALB ได้เกิดการลุกฮือโดยกลุ่มทาสในหุบเขาไดมอนด์แหล่งกำเนิดของเหล่าไดมอนด์ด็อกโกเวอร์ที่ 2 จึงได้รับบรรดาทาสเหล่านั้นเข้ามาพร้อมมอบเขตบอนซิลให้อยู่อาศัยทำให้เหล่าไดมอนด์ด็อกเหล่านั้นจงรักภักดีต่อจักรวรรดิเป็นอย่างมากต่อมาในปี 799 ALB โกเวอร์ที่ 2 ได้ขยายอำนาจลงทางใต้เข้าตีซิคาเมออนและปิดล้อมอัสเตเรียที่ถอยไปตั้งหลักที่เกาะจนทำให้2เมืองนี้ยอมเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดินั่นเองในปี 810 ALB โกเวอร์ที่ 2 ร่วมกับอาคอนแห่งอาชูเรียนได้ตั้งภาคีอัศวินแห่งเฮลควินทำสงครามครูเสดกำจัดโพนี่แห่งดินแดนตะวันออกที่รวมตัวกันต่อต้านเป็นสหพันธ์ริเวอร์ต่อต้านกองทัพภาคีอัศวินอย่างยาวนานนับ10 ปีในปี 854 ALB โกเวอร์ที่ 2 พลาดท่าขณะนำทัพในสงครามครูเสดนำไปสู่การขึ้นครองราชย์ของโกเวอร์ที่ 3 ผู้มีแนวทางสันติมากกว่าผู้เป็นบิดาทำให้จักรวรรดิเกิดการรวมตัวและเกิดเสถียรภาพทางการเมืองมากยิ่งขึ้นจึงนับได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จักรวรรดิเจริญเติบโตยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีอำนาจมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปี 914 ALB โกเวอร์ที่ 3 สิ้นพระชนม์โกเวอร์ที่ 4 จึงได้ขึ้นครองราชย์แทนซึ่งโกเวอร์ที่ 4 ได้มีการเริ่มปฏิรูปอุตสาหกรรมและสังคมอีกมากมายแต่ก็นำไปสู่แนวคิดการจัดตั้งสาธารณรัฐของบรรดาเหล่าปัญญาชนกริฟฟอนในช่วงเวลานั้นด้วยเช่นกันแต่โกเวอร์ที่ 4 นั้นก็มีนิสัยเสียอย่างหนึ่งก็คือการชอบกินช็อกโกแลตมากเกินไปซึ่งนิสัยเสียอย่างนี้นี่เองที่ทำให้นำไปสู่การเป็นโรคหลอดเลือดในสมองเสียชีวิตในปี 970 ALB จากการเสียชีวิตของจักรพรรดิโกเวอร์ที่ 4 จึงทำให้ในปี 970 โกเวอร์ที่ 5 ผู้ยังทรงพระเยาว์อยู่เนื่องโดยมีอายุเพียงแค่ 10 พรรษาจึงได้จำเป็นต้องขึ้นครองราชย์ต่อโดยมีพระราชากูโตที่ 6 ช่วยว่าราชการให้แต่ช่วยได้เพียงปีเดียวก็ปรากฏว่าได้มีไซคลอปบุกโจมตีกริฟฟอนสโตนพร้อมทั้งได้ขโมยไอดอนออฟโบเลียไปด้วยทั้งยังสังหารกูโตที่ 6 ไปอีกเมื่อไรซึ่งไอดอนออฟโบเลียทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวและที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของกริฟฟินได้สูญสลายหายไปกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดเสื่อมของจักรวรรดินั่นเองส่วนการเสียชีวิตของกูโตที่ 6 นั้นก็กลับกลายเป็นว่าทำให้อาณาจักรกริฟฟอนสโตนไร้ซึ่งผู้ครองบัลลังก์รวมไปถึงงานว่าราชการนั้นก็กลับกลายเป็นตกอยู่ในมือของขุนนางที่ใช้จักรพรรดิโกเวอร์ที่ 5 เป็นหุ่นเชิดในการปกครองเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองในปี 972 ALB อาณาจักรวิงบาร์ดีและอควาเรียได้ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการก่อนที่เวลาต่อมาอาณาจักรน้อยใหญ่ทั้งหลายที่เคยอยู่ใต้อานัตของจักรวรรดิก็ได้เริ่มแยกตัวประกาศเป็นเอกราชเช่นกันในปี 978 ALB เกิดการปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ในกิฟฟอนเอ็มไพร์โดยได้มีการจัดตั้งสาธารณรัฐกิฟฟอนเนียนขึ้นมาแต่ดำรงอยู่ได้ปีเดียวก็ถูกปฏิวัติซ้อนทำให้บรรดาเหล่าสมาชิกสาธารณรัฐต้องหลบหนีขึ้นเหนือความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นยิ่งนำพาสถานะของจักรวรรดิที่ต่ำลงอยู่แล้วให้ถดถอยต่ำลงเข้าไปอีกซึ่งในปี 1007 ALB นี่เองก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในเกมที่เกิดขึ้นและนั่นก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่จะตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วจะนำพาจักรวรรดิไปทางไหนนั่นเองในส่วนของจักรวรรดิเอ็มไพร์ซึ่งในปี 1007 นี้ก็คือยังคงรวมกันเป็นปกติอยู่คือแต่ละแคว้นยังอยู่ใต้การปกครองของโกเวอร์ที่ 5 ผู้น่าสงสารอยู่ตามเดิมแต่ตรงนี้ผมสปอยไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามโกเวอร์ที่ 5 จะต้องตายและการตายของโกเวอร์ที่ 5 จะนำมาซึ่งความแตกแยก
ไม่ว่าจะเป็นอย่างบรรดาแคว้นต่างๆที่แยกตัวที่มีการแบ่งกลุ่มเพื่อหากันว่าใครที่จะเป็นผู้เสด็จราชการหรือเป็นผู้แทนโกเวอร์ที่6ในการปกครองและฟื้นฟูจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียขึ้นมาซึ่งโดยรวมแล้วสายการเล่นคือจะมี2สายก็คือการไปสายของทางอาร์คอนเลยซึ่งก็เป็นสายตามประวัติศาสตร์คือไปอาร์คอนอีลอสที่7ซึ่งสำหรับตัวอาร์คอนนี้ก็คือเป็นผู้นำศาสนาจักรซึ่งถือเป็นสายที่คือสายลุยบุกไปเลยขณะที่สายดัชเชสก็คือเป็นดัชเชสกาเบรียราเอเกอร์คอร์ของจากแคว้นสตรอเบอรี่ดัชเชสก็มันจะมีการแบ่งกันก็คือถ้าเป็นฝ่ายสตรอเบอรี่ก็คือการรวมกันจะเน้นเป็นการพยายามเจรจาปรองดองกันแต่ขณะที่เป็นฝ่ายอาร์คอนนี่คือจะเป็นการใช้กำลังหักดิบเข้าไปเลยเหมาะสำหรับสายคนที่สไตล์แบบรวดเร็วไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ถึงแม้จักรวรรดิจะแตกแยกแต่อย่างน้อยก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงต้นเกมอย่างน้อยก็ไม่มีประเทศรอบข้างก็ไม่มีฝ่ายไหนที่จะมีอำนาจพอจะมาบุกมีกำลังพอจะบุกได้แล้วอย่างคือสำหรับกิฟฟอร์เนียเอ็มไพร์นี่มันมีข้อดีหลายอย่างเลยเพราะมันคือประเทศที่มันเจริญและค่อนข้างแข็งแกร่งคือสายซัพพลายพร้อมทางรถไฟพร้อมถนนพร้อมเหมาะสำหรับในการบุกโจมตียันเพื่อนบ้านใกล้เคียงแต่ตรงนี้ก็ต้องควรระวังด้วยคือในเมื่อผ่านการเกมเป็นต้นไปแล้วเราจะมีศัตรูสำคัญถึง3ชาติก็คือกิฟฟอร์เนียริพับบิกอาณาจักรอัลคอเรียแล้วก็อาณาจักรคิงวิงบาดี้คือก็เป็นศัตรูที่ล้อมทั้งเหนือตะวันตกและใต้ยิ่งเลดเกมยิ่งถ้าสมาพันธ์ริเวอร์สามารถรวมกลุ่มกันได้เมื่อไหร่ก็จะถือเป็นอีกชาติสำคัญที่ค่อนข้างจะรับมือได้ยากเลยในตอนช่วงเลดเกมนะยิ่งถ้าสามารถรวมกันได้หมดก็ยากถือว่ายากเป็นเกมยาวเลยที่ต้องคือยันแนวกันแล้วก็อาศัยเจาะกันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะกำลังพลสำรองจะหมดไปก่อนซึ่งความจริงแล้วในเรื่องการรวมเอ็มไพร์นี้ก็ไม่ได้มีแค่แต่ตัวทางจักรวรรดิเอ็มไพร์ทางตอนกลางนี้อย่างเดียวนะที่รวมได้บรรดาพวกแคว้นต่างๆใกล้เคียงนี้ก็สามารถรวมได้เช่นกันขึ้นอยู่กับว่าใครจะบุกยึดเมืองหลวงกิฟเฟนฮามได้ก่อนแต่โดยรวมแล้วคือถ้าเล่นถ้าให้ AI คุมนี่มันก็ยากที่จะเข้าไปยึดได้เว้นแต่จะเป็นในสายของแนวทางของ Lord Protection ซึ่งก็คือถ้ามันจะได้ก็มันต้องมากดที่โฟกัสนี้ก็คือเป็นการที่กำจัดพวกกลุ่มทหารหัวรุนแรงออกไปหลังจากที่องค์จักรพรรดิสิ้นพระชนม์ไปแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะมีอีเวนต์ขึ้นมาให้กดว่าสุดท้ายแล้วกองทหารเหล่านี้จะปฏิวัติสำเร็จหรือจะถูกประหารชีวิตไปหมดซึ่งถ้าสำเร็จก็คือมันก็เกิดการปฏิวัติสำเร็จก็จะได้มาเป็นในพลฟรินันดาวคอร์ที่จะขึ้นมามีอำนาจเป็นผู้เผด็จการแทนแต่สายนี้นี่จะค่อนข้างเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันต้องเป็นศัตรูกับทุกแคว้นเลยแต่จาก2สายก่อนหน้านั้นที่มันอย่างมากก็เป็นแค่การปะทะบางแคว้นหรือง่ายเลยก็คือเป็นการรวมแล้วแต่ละแคว้นนี่ก็จะมีเรื่องราวมีสายต่างๆที่จะเป็นของมันเองอีกต่างหากอย่างบอสซิลนี่ก็เป็นสายคอมมิวนิสต์ก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งหรือเยลก็มาสายซูเปอร์มาซี่เป็นแนวเผด็จการก็จะมีอยู่2สายสำคัญที่จะเป็นโปรเจกต์ลับซึ่งทั้ง2สายนี้ก็น่าสนใจมากแต่ก็เล่นยากมากเช่นกันในตอนต้นเกมเพราะการจะยึดกิฟฟินแฮมได้นี่คือต้องอาศัยจังหวะหลายอย่างเลยต้องมีความพร้อมการเตรียมก่อนชาวบ้านแต่อย่างไรก็ตามคือการถ้าจะเล่นกิฟฟอนเอ็มไพร์นี่ผมแนะนำเลยสำหรับไม่ว่าจะทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่เล่นค่อนข้างง่ายสุดแล้วและเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องราวกับเนื้อเรื่องต่างๆในนี้เพราะว่าทวีปกิฟฟอร์เนียนี่ถือเป็นทวีปที่มันเนื้อเรื่องมันเยอะอยู่แล้วคนเขียนทำการวางโครงเรื่องการวางพวกบทตัวละครต่างๆไว้ดีมากเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าควรเล่นแต่สำหรับตัวผมเองนี่ในส่วนของเรื่องการเล่นเกมเพลย์ต่างๆนี้ก็อาจจะออกมาช้าหน่อยเพราะตอนนี้ผมกำลังรออัปเดตในการแก้ในส่วนอื่นในเรื่องการปรับสมดุลต่าง
เพราะฉะนั้นโดยรวมเลยเกี่ยวกับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หรือพื้นฐานเกี่ยวกับตัวจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียเอ็มไพร์ก็จะมีโดยรวมเท่านี้นะครับตรงนี้ถ้าผิดพลาดประการใดหรืออะไรมีปัญหาติดขัดยังไงก็ตามแต่อันนี้ผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับขอบคุณครับ